ต่อไปเราจะมาแนะนำการดาวน์โหลดไดรเวอร์นะครับหลังจากที่เราติดตั้งตัว PCIe AX 210ไปแล้วนะครับให้เข้ามาที่หน้าเว็บไซต์ Intel นะครับแล้วก็ดาวน์โหลดตัว Intel Wireless Bluetooth ตัวนี้กับ Intel Wireless ตัววายฟายนะครับผมให้โหลด2ตัวจากนั้นพอเราดาวน์โหลดเสร็จแล้วให้มาทำการติดตั้งตัวไดรเวอร์นะครับก็จะเป็นตัวไดรเวอร์ Intel Wi-Fi ตัวนี้ก่อนคลิกติดตั้งได้เลยครับผมก็กด Next ได้เลยแล้วก็กด Agree Install รอแป๊บหนึ่งนะครับผม ตอนนี้ก็รอการติดตั้งตัวไดรเวอร์ Wi-Fi Intel AX 210กันนะครับผมอันนี้จะเป็นการติดตั้งเรียบร้อยแล้วต่อไปเรามาติดตั้งไดรเวอร์ตัว Intel Bluetooth นะครับแล้วก็กดติดตั้งได้เลยครับผมอันนี้ก็รอสักครู่หนึ่งนะครับจะเห็นได้ว่าติดตั้งเรียบร้อยนะครับต่อไปเรามาเทสต์ Wi-Fi อันนี้ก็จะเห็นว่าตัววายฟายได้ขึ้นมาแล้วนะครับผมต่อไปผมจะลองต่อตัววายฟายดูนะตัวนี้เป็น Wi-Fi 6 GHz เลย จะเห็นได้ว่าคอนเน็กต์เรียบร้อยนะครับเรามาลองดูสปีดของอะแดปเตอร์กันก่อนว่า6กิกวิ่งเท่าไรนะครับอันนี้วิ่งอยู่ที่800กว่านะครับผมอยู่ค่อนข้างไกลจากตัวเราเตอร์ต่อไปก็ลองมาเทสต์ตัวสปีดเทสต์กันดูจะเห็นว่าสามารถใช้งานอินเทอร์เน็ตได้แล้วนะครับผมต่อไปผมจะลองเทสต์สปีดกันดูว่าวิ่งเท่าไรผมอยู่ห่างประมาณ10เมตรมีกำแพง2ชั้นนะครับก็ได้ประมาณ300กว่า400แล้วครับตอนนี้ก็ถือว่าสปีดค่อนข้างโอเคนะครับผมต่อไปเดี๋ยวเราลองดูค่าดาวน์โหลดกัน ก็อยู่ที่ประมาณ400กว่า500ถือว่าแรงอยู่นะครับไวฟายคลื่น6 GHz ที่เป็น Wi-Fi 6E หรือตัว Wi-Fi 7นะครับที่มีคลื่น6 Gig ตัวนี้จะต่อกับ Deco BE 65ที่เป็น Wi-Fi 7เรียบร้อยแล้วนะครับไว้โอกาสหน้าจะมารีวิวอุปกรณ์อื่นๆเพิ่มเติมนะครับผมสวัสดีครับ